สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้ก็อยู่กับ UPS นะครับประมาณสัก700วัตต์นะครับตัวนี้นะรุ่น Grand Power Backup นะครับก็จะควบคุมด้วย Microprocessor แล้วก็มีระบบ Buck Boot นะครับ Buck Boot Regulator นะครับมันคืออะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้ Buck Boot Regulator คืออะไร Buck Boot Regulator คือตัวไหนไม่รู้มี Regulator อยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็น Buck นะครับ Buck อย่างเดียวไม่มี Boot ตัวไหนมา Boot ไม่รู้นะครับก็ต้องไล่นะครับต้องไล่วงจรนะครับมี Buck and Boot Regulator ยี่ห้อนี้นะครับเป็นเครื่องหมายการค้าด้วยนะครับ e-tech เดี๋ยวผมจะต้องไปจดทะเบียนการค้าชื่อช่องผมใครอย่าชิงจดก่อนนะจดไม่ได้นะเพราะตัวนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับตัวนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะอันนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับแต่ว่าคนขายน่าจะเป็นตัวนี้มีใบเซอร์วิสเหมือนกันเลยนะครับก็จะมีของเซอร์คอน2ตัวนะครับตัวนั้นเช็คแล้วอาการเสียเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ UPS-T หน่อยนะครับทำไมถึง UPS-T หน่อยนะครับในบางครั้งเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะรีไซเคิลนะครับอุปกรณ์เครื่องสำรองไฟนะครับสมมติว่าเราไปซื้อตามร้านขายของเก่ามาเขาขายมาประมาณ200 บาทนะครับจริงๆถ้าเกิดหม้อแปลงไม่เสียนะถ้าเกิดหม้อแปลงไม่เสียพวกนี้เราซ่อมได้นะครับต่อให้เสียขนาดไหนซ่อมได้มีอะไรแน่นอนเพียงแค่เรารู้หลักการของมันนะครับเราก็จะสามารถหาตัวเสียได้ไม่ยากจริงๆ UPS เนี่ยนะครับมันก็คืออินเวอร์เตอร์ชนิดหนึ่งนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ชนิดหนึ่งเราเรียกว่าระบบแบ็กอัพนะครับแบ็กอัพไลน์นะครับทันทีที่ไฟดับเนี่ยระบบแบ็กอัพไลน์เนี่ยจะบูตไฟนะครับบูตไฟ DC แบตเตอรี่ผ่านหม้อแปลงนะครับผ่านสายหม้อแปลงเนี่ยนะครับจากนั้นก็จะทำไฟออกไปที่220เลยนะครับด้วยความเร็วมากนะครับตอนที่มันตรวจว่าไฟดับเนี่ยมันทำเลยนะครับทำเลยทำทันทีนะครับแล้วก็ทำอยู่ทำต่อจนไฟมานะครับมันเร็วมากนะครับเร็วจนเราเกือบจะจับด้วยสายตาไม่ได้เลยนะครับถึงแม้มันจะมีช่วงจังหวะที่สับห่างกันเล็กน้อยนะครับในระดับมิลลิเซคันนะครับนั่นเพราะว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีวงจร power supply อยู่ตัวหนึ่งนะครับเขาก็จะมีตัวเก็บประจุเบิ่มๆเนี่ยเรียงกันอย่างน้อยก็2ตัวละนะครับถ้าเป็นยี่ห้อ 3-4 พันเนี่ยก็อาจจะมีถึง3ตัว4ตัวเลยตัวเบิ่มๆใหญ่ๆตัวเก็บประจุเนี่ยเขาก็จะเก็บไฟถึง400โวลต์เอาไว้ก่อนนะครับทันทีที่ไฟตกไฟดับเนี่ยนะครับมันก็จะมีการลดลงมาแค่นิดเดียวนะครับมันยังไม่แหว่งนะครับคอมพิวเตอร์เราเลยยังทำงานต่อได้นะครับนึกภาพตามผมนะเพราะว่าไอ้วงจรปลายทางน่ะมันก็มีตัวเก็บประจุเบิ่มๆไงตัวใหญ่ๆทั้งขาเข้าก็มีขาออกก็มีนะครับเมื่อไฟดับเนี่ยมันจะไม่ดับณทันทีหรอกนะครับในระดับมิลลิเซคันเนี่ยในระดับ1/1000วินาทีเนี่ยมันยังไม่ดับทันทีที่ประจุเริ่มลดเนี่ยนะครับตัวนี้ก็ทำไฟขึ้นมาได้แล้วมันก็มาเติมนะครับพอมาเติมปุ๊บมันก็ทำงานต่อนะครับคอมพิวเตอร์ของเราก็เลยไม่ดับเห็นไฟดับตัดแป๊กนะครับไฟอาจจะตกบ้างนะครับแต่คอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ดับแน่นอนละนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันมีตัวเก็บประจุนะครับอยู่ที่ power supply นะครับอีกทั้งเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีตัวเก็บประจุอีกนะครับมันก็มีตัวเก็บประจุหลายตัวเห็นไหมตัวเก็บประจุเนี่ยคุณค่ามหาศาลเลยถ้าเรารู้อาการเสียถ้าเรารู้วิธีการใช้ประโยชน์นะแค่ตัวเก็บประจุตัวเดียวเนี่ยผมว่าก็ซ่อมงานได้ร่ำรวยเลยล่ะนะครับแค่รู้อาการเสียของตัวเก็บประจุแบบนี้อาการเสียมันจะเป็นยังไงตัวเก็บประจุแบบนี้อาการเสียจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับถ้าเราพยายามมองว่ามันก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าแค่ตัวเดียวนั่นแหละนะครับเนี่ยรีเลย์หลักการของรีเลย์หลักการทำงานเรารู้หรือยังนะครับไม่รู้ไปเก็บหม้อแปลงนะครับรู้หรือยังนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงดักกระแสนะครับทันทีที่มีการใช้ไฟบ้านเนี่ยนะครับไลน์เนี่ยจะวิ่งผ่าน transformer ตัวนี้เนื่องจากว่าไฟบ้านเนี่ยนะครับเป็นไฟกระแสสลับ AC นะครับ220โวลต์เมื่อมันวิ่งผ่าน transformer ตัวนี้มันก็จะมีการเหนี่ยวนำด้วย
หม้อแปลงดักกระแสตัวเนี้ยนะครับออกไปนะครับก็จะได้กระแสออกไปตรวจสอบกระแสออกมาตรวจสอบก็จะมาตรวจสอบผ่านออฟแอมนะครับตัวนี้ก็เป็นออฟแอมกระแสมาเท่าไหร่นะครับก็จะมีการประมวลผลนะครับส่งให้ CPU ประมวลผลนะครับกระแสเกินแล้วก็ดรอปสัญญาณ PWM ลงนะครับกระแสไม่ค่อยมีก็ผลักขึ้นพอผลักขึ้นเนี่ยไฟปลายทางก็ออกมากนะครับพวกนี้มันจะเกี่ยวกันด้วยกับอาการที่มีเพื่อนๆสงสัยแล้วก็โพสต์ถามกันมาเยอะเลยเรื่องของแรงดันปลายทางไม่ออก220นะครับจริงๆแล้วผมไล่ตรวจสอบดูหลายๆเครื่องแล้วนะอันนี้ผมบอกเลยนะครับมันเป็นกับสเปคของ UPS นะครับมันไม่ใช่อาการเสียคือเขาทำมาเขาล็อกไว้เขาล็อกคือเขาล็อกเป็นระบบแบ็กอัพเฉยๆเขาไม่ได้ทำออกมา220ตรงๆเลยนะครับเขาจะทำมาแค่160 170โวลต์แต่เป็นกระแสสลับ AC นะครับตรงนี้ก็จะเป็น output line นะครับ output line กับนิวตันเลยนะครับอันนี้ line นี่นิวตันรุ่นนี้นะหลักการทำงานเขายังไงนะครับเส้นนี้จริงๆมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะเส้นนี้จะอยู่ตรงแบบนี้แล้วก็จะสงสัยอีกแล้วว่าทำไมมันต้องอยู่แบบนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการจัดวงจรตัวนี้จัดวงจรการไดด้วยระบบ full bit นะครับ full bit เนี่ยจะเป็นการไดแบบ2ทิศทางนะครับดันไฟเข้าดันไฟออกดันไฟเข้าดันไฟออกสลับกันได้ใช้ MOSFET เนี่ย4ตัว4ตำแหน่งนะครับ Q1 ถึง Q4 Q1 อาจจะขนานกัน2ตัว3ตัว4ตัวนะครับก็ได้เราจะขนานกี่ตัวก็ได้แต่ละ Q เนี่ยขนานกันนะครับมันก็จะได้กระแสเยอะถ้าขนานเนี่ยจะได้กระแสนะครับหม้อแปลง transformer แบบเนี้ยนะครับใช้กระแสนะครับในการสร้างพลังงานอยากได้เอาท์พุต 1,200 วัตต์คุณต้องยัดเข้าไป100แอมป์นะครับระบบไหนก็ช่างนะครับระบบความถี่สูงก็เหมือนกันนะแต่ว่าความถี่สูงเนี่ยจะได้เปรียบคือนะครับเวลามันสับพลังงานมันจะสับเร็วตัวนี้เวลาสับพลังงานจะสับช้าเวลาสับพลังงานเนี่ยเขาจะสับด้วย50ครั้งต่อวินะครับดันเข้าดันออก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 แบบนี้นะครับสลับกันนะครับคราวนี้ระบบเขาทำงานยังไงนะครับถ้าเราดูแบบนี้ตอนแรกเนี่ยเราจะงงมากนะครับข้างหลังไม่มีอะไรข้างหลังก็จะมี MCU พันถูกปล่อยจากตัวนี้นะพัน50 Hzเนี่ยถูกปล่อยจาก MCU ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับตระกูลซินโดมก็ใช้ชิปตัวนี้นะครับแต่ว่าซอฟต์แวร์อาจจะแฟลตคนละเวอร์ชันนะครับไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับเวลาผลิตก็ดูแล้วน่าจะผลิตจากโรงงาน OEM นะครับแล้วก็สแตมป์ตาเครื่องนี้อาการเป็นยังไงเวลาเราเช็ค UPS เราสามารถถอดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับถอดให้เหลือแค่บอร์ดหม้อแปลงแล้วก็หน้าปัดแบบนี้ก็ได้เวลาเราจับ Output เราก็จับตรงนี้นะมันจะเขียนว่า OP นะครับ Output ตรงนี้นะครับตรงไหนตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น Input Line เนี่ยจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ในการเช็คภาค UPS นะครับส่วนมากเราจะเช็คกันที่ Output นะครับประมาณนั้นนะครับ Output เราก็จับเป็นสัญญาณ AC นะครับสัญญาณ AC จับก็ลองไดดูเครื่องนี้เป็นอะไรเสียเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเวลาที่เขาไดนะครับก็เขาจะจัดรูปแบบในเรื่องของ full bit นะครับ full bit เนี่ยนะครับถ้าเราไปดู MOSFET เนี่ยมันจะงงนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นบล็อกไดอะแกรมให้นะครับระบบ full bit ในการได UPS นะครับบางทีถ้าเราไปวัดในหน้างานเนี่ยนะครับถ้าเราฝึกจำไดอะแกรมแล้วนะมันจะไล่ง่ายอันไหนเป็น Q1 Q2 Q3 Q4 เนี่ยจะไล่ง่ายแต่ถ้าเราบางทีมาดูวงจรจริงบางทีผมพลิกให้ดูเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่เห็นหรอกครับนะครับไปเจอกันที่ไดอะแกรมเลยจะดีกว่าส่วนอันนี้คือหม้อแปลงขาออกนะครับตรงนี้เวลาที่เขาผลักไฟนะครับผลักไฟจากแบตเตอรี่นะอันนี้คือขั้วแบตนะครับอันนี้คือขั้วบวกขั้วลบนะไฟแบตเตอรี่เข้ามาสแตนบายรออยู่ที่ขาเดรนของตัวไหนไม่รู้ล่ะขาเดรนเนี่ยจะสวิตช์สัญญาณมาผ่านสายแดงนี้สายแดงก็จะวิ่งไปที่ในขดลวดก็จะวิ่งไปปื๊ดนะครับไปเหนี่ยวนำนะครับมันจะมีสายหนึ่งที่ออกมานะครับตัวนี้ก็จะมาแตะที่
ขาเดรนฝั่งที่จะลงกราวนะครับมอสเฟตตัวนี้ก็จะสวิตช์ตัวนี้ลงกราวแต่ว่าพลังงานที่ปลายทางออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่เหลือมาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรมันถูกเหนี่ยวนำไปหมดแล้วนึกภาพตามผมนะสมมติว่าตรงนี้มันยัดเข้าไป100แอมป์เพื่อที่จะสร้างเอาพุทมา 1,200 วัตต์นะสมมุตินะ100แอมป์เวลาที่มันไปแลกเปลี่ยนเป็นพลังงานออกไปเหนี่ยวนำเนี่ยตรงนี้อาจจะออกมาไม่ถึงเหลือ1แอมป์ไม่จะเหลือไม่ถึง1แอมป์ด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันถูกเหนี่ยวนำไปหมดแล้วมันถูกสร้างพลังงานไปหมดแล้วด้วยทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวนี้มันสร้างพลังงานออกไปเนี่ยพลังงานมาโผล่ทางนี้แล้วพลังงานจะถูกดูดซับหรือสูญเสียไปเป็นการเหนี่ยวนำไปเลยนะครับจะไม่เหลือเป็นฝั่งออกมาฝั่งออกเนี่ยนะครับสมมุติว่าเวลาเข้า100แอมป์ฝั่งออกเนี่ยก็จะไม่เข้าเป็น100แอมป์ครับก็อาจจะมาเหลือแค่ประมาณสัก500มิลลิแอมป์มันทำให้ครบกาวแค่นั้นเองนะครับมันทำแค่ให้ไหลลงครบกาวแต่จริงๆตอนที่เขาผลักลงเนี่ยมันเข้าขดลวดไปแล้วแล้วก็เหนี่ยวนำออกไปแล้วนะครับพลังงานหายไปหมดแล้วเหลือตรงนี้อาจจะเหลือมานิดหน่อยนะครับเหลือมาแล้วระดับ500มิลลิแอมป์นะครับหรือเหลือมาระดับ0โวลต์เลยตรงนี้แทบไม่เหลือเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาทำงานเนี่ยจะมีความต่างศักย์อยู่ตรงนี้จะเป็นไฮตรงนี้จะเป็นออฟถ้าตรงนี้เป็นตัวผลักเข้าทางสีน้ำเงินเนี่ยตรงนี้จะเป็นไฮตรงนี้ก็จะเป็นออฟไฮปุ๊บวิ่งเข้าขนลวดไปเหนี่ยวนำออกมาหมดแล้วพลังงานไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือมาให้สายแดงคราวนี้สลับกันบ้างพอฝั่งสายแดงเนี่ยเป็นตัวผลักพลังงานเข้าหม้อแปลงเข้าไปผลักเข้าไปปั๊บนะครับไปพันขนลวดเหนี่ยวนำออกไปหมดแล้วปลายทางเหลือออกมาเนี่ยเป็น0โวลต์แล้วไม่เหลืออะไรเลยกลายเป็น0โวลต์ทันทีนะครับพลังงานที่ลงกาวฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่0โวลต์เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราสามารถวัดความต่างศักย์ระหว่างหม้อแปลงตรงนี้ที่เป็นหม้อแปลงแบบ2สายแบบนี้นะเวลาที่เราจะวัดว่ามอสเฟตทำงานไหมพวกไฮไซส์กับโลไซส์เนี่ยทำงานไหมนะครับเราวัดที่ความต่างศักย์ตัวนี้เลยก็ได้แต่นะครับก็ต้องมีข้อแม้ว่าเราจะต้องวัดเย็นพวกมอสเฟตก่อนนะมอสเฟตช็อตไหมถ้ามอสเฟตไม่ช็อตก็คือจบเลยไม่ได้เสียอยู่ที่วงจรไปไล่อย่างอื่นต่อนะครับยกตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมวัดนิดนึงก็ได้ครับวัดขาซอสเทียบเดนก็ได้ครับเนี่ยขาซอสเทียบเดนเห็นไหมค่าตัวคอม0.4วัดสลับกันจะต้องไม่เท่ากันจำแค่นี้ก็พอวัดมอสเฟตนะวัดสลับกันห้ามเท่ากันแต่วัดขาซอสมาเดนนะครับวัดขาซอสมาเดนจะต้องได้ 0.4 0.5 เนี่ยจะสังเกตว่ามอสเฟต4ตัวเนี่ยนะครับมอสเฟต8ตัวเนี่ยไม่ช็อตเลยนะครับยี่ห้อนี้นะพอดีลูกค้าท่านนี้เดี๋ยวผมทำให้ลูกค้าท่านนี้ก่อนนะครับของลูกค้าเซอร์คอนเป็นลูกค้าจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวผมทำให้เพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มอสเฟตช็อตแล้วก็ผมได้ตอนแรกผมยังไม่รู้ว่าหม้อแปลงเสียนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมอสเฟตไปใหม่ก็จะมีไดร์ใหม่ก็ยังไม่ได้มอสเฟตที่ใส่เข้าไปประมาณ 4-5 ตัวก็เสียหมดนะครับเสียหมดแล้วก็ตัวต้านทานก็ขาดก็ยืดนะครับเราจะต้องเคลียร์ระบบใหม่เดี๋ยวเซอร์คอนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับตัวนั้นเสียเยอะแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ไม่เสียก็เสียแค่หม้อแปลงเดี๋ยวใส่หม้อแปลงเดี๋ยว DIY หม้อแปลงก็ถือว่าใช้งานได้แต่ว่าเดี๋ยวผมเอา E-Tech ก่อนนะครับ E-Tech นะE-Tech เนี่ยนะครับที่ผมต้องมาทำก่อนเพราะว่าหม้อแปลงที่สั่งมาเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวนี้นะครับใหญ่กว่าตัวนี้การที่เราจะใส่หม้อแปลงตัวใหญ่กว่าเราจะต้องเคลียร์เบ้านิดนึงเคลียร์เบ้าเดี๋ยวผมเคลียร์เสร็จปั๊บเดี๋ยวหยอดกาวอิเล็กทรอนิกส์นะครับหยอดกาวเพื่อไม่ให้มันเด้งกระดอนเดี๋ยวก็บอกลูกค้าไปได้ไม่ต้องยึดน็อตไม่ต้องอะไรหรอกครับเพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้ครับมันหมายถึงถ้าเกิดมีการขนส่งนะผมก็อาจจะยึดน็อตแต่ว่าอันนี้คือลูกค้าเข้ามาด้วยตัวเองผมก็ไม่ต้องยึดพอไม่ยึดเนี่ยแต่ว่าผมจะยิงกาวซิลิโคนให้นะครับมันก็จะอยู่เหมือนกันนะครับอยู่เดี๋ยวผมทำให้อย่างดีเลยเพราะว่าหม้อแปลงที่ซื้อมามันไม่มีรูนะครับไม่มีรูขันนะครับเป็นหม้อแปลงชนิดพิเศษนะครับตัวนี้ผมได้มาจากแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเป็นหม้อแปลงของ APC นะ APC 700 วัตต์นะครับใหญ่มากเบิ่มๆเลยแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าหม้อแปลงเสียเนี่ยนะครับกระบวนการในการวัดหรือการตัดสินใจเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ข้อมูลหลายส่วนมาวัดเลยทีเดียวนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องลองไดดูก่อนนะครับไดดูแล้วก็วัดว่าไฟออกไหมอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราทดลองกันเลยนะครับผมตั้งที่250โวลต์ AC นะครับเห็นตรงนี้เลยนะเวลาทดสอบนะครับใช้ power supply นะครับใช้ power supply ต่อไฟเข้ามานะครับตรงนี้นะผมต่อเข้ามาใช้แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับใช้แบตเตอรี่เนี่ยจะเสียหายเยอะมากนะครับ24.5 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับกดเปิดนะครับ3 2 1จะมีเสียงแล้วก็ติดร้องปี๊บนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าปัดด้วยนะครับดูหน้าปัดนะดูมิเตอร์ไปด้วยนะครับได้ครับ3 2 1ไฟยังไม่ออกเลยติด OC นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จริงๆมันก็ต้องไล่ระบบพวกนี้ก่อนนะครับไล่จนเมคชัวร์แล้วว่าไม่มีอะไรเสียคราวนี้เดี๋ยวเราลองปรับการวัดดูนะครับผมจะวัดมาที่10โวลต์ AC นะ10โวลต์ AC 3 2 1ได้อีกทีครับสังเกตเข็มนะเข็มไม่กระดิกเลยถึง10โวลต์ก็ไม่มีสรุปแล้วไม่มีแรงดันอะไรออกมาเลยนะครับแต่เหมือนระบบมันจะทำงานแล้วคราวนี้เราเปลี่ยนข้างวัดบ้างเรารู้ว่าข้างนี้ไม่ออกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนข้างวัดตรงนี้บ้างนะครับเราจะวัดว่าระบบไดเนี่ยทำงานได้ไหมนะครับถ้าเราไม่มีสโคปเราจะจับทำยังไงผมว่าถ้าเรามีสโคปเราก็จับที่ขาเกจแน่พอจับขาเกจเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณ PWM มาแน่ๆซึ่งผมก็จับดูขาเกจแล้วก็มีสัญญาณ PWM พุ่งออกมาเลยแต่ไฟปลายทางไม่ออกมีสัญญาณ PWM มาได้มอสเฟตไม่ช็อตไม่เสียแต่ไม่มีสัญญาณออกนี่แหละอันนี้สำคัญผมจะมาวัดว่าหม้อแปลงทำงานได้ไหมผมก็วัดที่ความต่างศักย์ของหม้อแปลงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เอาanalog meter นะครับวัด AC นะครับจับ AC 10 โวลต์ก็ได้ถ้าเราเห็นเข็มกระดิกขึ้นเนี่ยมันจะหมายความว่ายังไงเหมือนว่ามอสเฟตเนี่ยฝั่งนี้นะครับหรืออาจจะฝั่งนี้ก็ได้อาจจะฝั่งนี้ก็ได้มีการผลักไฟเข้าหม้อแปลงแล้วฝั่งนี้ก็เป็นโลพลังงานมันถูกแลกเปลี่ยนมาฝั่งนี้หมดแล้วนะครับเราจึงสามารถวัดที่ความต่างศักย์ระหว่างขั้วหม้อแปลงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมวัดนะเราจะวัดว่าชุดไดทำงานหรือเปล่าแล้วก็จับที่ความต่างศักย์ของหม้อแปลงตัวนี้เลยนะที่สายหม้อแปลงตัวนี้นะครับเปิดครับ3 2 1ดูตรงนี้นะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นอะไรไหมมีเข็มกระดิกขึ้นเข็มกระดิกขึ้นหมายความว่าอะไรนะครับเรามาตีความหมายกันทำไมเราถึงต้องใช้ Analog Meter นะครับเพราะว่า Analog Meter เขาจะตอบสนองเร็วนะครับส่วน Digital Multimeter เนี่ยเวลาเขาเข้าไปเนี่ยนะครับสมมติว่าแรงดันตัวนี้มันมาแป๊บเดียวเนี่ยไอ้ตัวนี้จะจับไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาทำงานเป็น RMS นะครับเป็นทำงานเป็นเวลานะครับแต่ก็อาจจะทันก็ได้แต่ว่าตัวหนังสือมันจะโผล่มาแป๊บเดียวแต่ว่าถ้าเป็นเข็มเนี่ยนะครับแรงดันมาเท่าไหร่แป๊บเดียวก็ช่างนะครับเข็มจะตีขึ้นเลยตัวนี้สังเกตว่าผมตั้งที่10 โวลต์นะถ้า10 โวลต์เราก็ดูที่ตัวไหน10 โวลต์เราดูที่ตัวบนนะครับตรงนี้นะ10 โวลต์นะครับผมได้อีกทีนะว่าเข็มสุดที่ตัวไหนนะเข็มตีขึ้นมา1 โวลต์นะครับ1 โวลต์ AC นะครับมีไฟเข้ามาแล้วนะครับ1 โวลต์ AC มีไฟเข็มมาที่1 โวลต์นะครับแสดงว่าระบบ PWM เนี่ยมีการได้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับเข้าสายตัวนี้เรียบร้อยมันเพียงพอที่จะประมวลผลได้หรือยังว่าระบบทำงานได้ไม่ได้สามารถประมวลผลได้นะครับถ้าผลักเข้าหม้อแปลง1 โวลต์เนี่ยปลายทางก็จะออกมาบ้างละนะครับเป็นไฟไฮโวลต์เลยล่ะแต่กี่โวลต์เนี่ยไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆวัดดูความต่างศักย์ของหม้อแปลงตัวนี้นะวัดดูความต่างศักย์ของหม้อแปลงนะครับวัดด้วย AC นะ AC 10 โวลต์ถ้าเห็นมีการผลักไฟเข้านะครับผลักไฟเข้าไปที่หม้อแปลงเรียบร้อยแล้วแต่ตรงขาออกเนี่ยไม่มีไฟนะครับแสดงว่าหม้อแปลงเสียครับ
ม้อแปลงไม่สามารถแลกเปลี่ยนพลังงานได้หม้อแปลงไม่สามารถเหนี่ยวนำได้อาจจะมีการช็อตหรือรั่วซึมถ้าเราวัดด้วยมิเตอร์เนี่ยนะครับมันวัดไม่ได้หรอกนะครับมิเตอร์เนี่ยส่วนมากหม้อแปลงเนี่ยถ้าฝั่งขาเข้าเนี่ยวัดยังไงก็ได้0 โอห์มแน่ๆหม้อแปลงช็อตยังไงก็ได้0หม้อแปลงไม่ช็อตยังไงก็0 โอห์มเวลาเราวัดเนี่ยมันจะได้ความต้านทานต่ำๆอยู่แล้วนะครับหม้อแปลงขาเข้าเนี่ยส่วนมากไม่เสียครับจะเสียตรงไหนครับนี่ครับเสียหม้อแปลงขาออกหม้อแปลงขาเข้าสามารถผลักไฟเข้าได้แล้วแต่หม้อแปลงขาออกไม่สามารถผลิตสัญญาณผลิตไฟมาให้ได้พูดง่ายก็คือหม้อแปลงน่ะเสียนะครับก็เดี๋ยวถ้าผมซ่อมสำเร็จแล้วนะอะไรอยู่ตัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขอลูกค้าไว้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าไอ้ตรงที่มันเสียเนี่ยมันเสียตรงไหนอันนี้ก็คือวิธีการเช็คว่าระบบใดได้นะครับเราวัดความต่างศักย์ที่ตรงหม้อแปลงเลยวัดความต่างศักย์ตรงนี้เลยนะครับอีกทีนะ3 2 1เข็มขึ้นนะเข็มขึ้นแล้วก็ติด OC นะครับติด OC หรือติด Error นะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้ OC บางทีมัน Error มันก็ติดแบบนี้พลังงานมีการสับเข้าหม้อแปลงเรียบร้อยนะครับพลังงานมีการสับแต่ไม่ออกนะครับย้ายกลับมาจับ Output ดูจับ Output AC นะครับมิเตอร์เข็มบอกได้ดีที่สุดนะครับตั้งที่10 โวลต์นะ3 2 1แทบจะไม่เห็นเลยใช่ไหมครับกระดิกนิดเดียวเองนะครับคราวนี้หม้อแปลงใหม่มาครับหม้อแปลงตัวนี้เป็นของ APC นะครับผมก็ modify สายนิดหน่อยครับนะตรงนี้นะ modify สายต่อสายคือสายมันสั้นครับเดี๋ยวต้อง modify ใหม่สายต้องไม่หลุดนะครับไม่หลุดแล้วก็ทำแน่นๆนะผมต่อสายเข้าไปครับตำแหน่งต้องตรงนะครับมีสายนิวตรอนสายลายนะครับตัวนี้นะผมจับเอาพุทเลยนะครับจับเอาพุทนะตั้งที่250 โวลต์ AC นะครับตอนที่เขาทำงานพยายามอย่าไปจับอย่าไปอะไรนะอย่าไปสงสัยนะครับถ้าเขาทำงานดีแล้วก็ปล่อยเขาทำไปผมเปิดนะครับดูตรงนี้นะครับอันนี้หม้อแปลงนะครับไม่มีอะไรแล้วกดเปิดครับ3 2 1ดูจังหวะการทำงานนะครับทำงานได้ปกติเลยอันนี้คือหม้อแปลงใหม่นะเอาพุทเนี่ยดิจิตอลจับได้220นะครับแต่ว่าขาออกไม่ถึงนะครับออกประมาณสัก190นะครับ190ผมปิดนะครับเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับหม้อแปลงนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนนะคือเครื่องนี้มันไม่ถึง220 โวลต์อยู่แล้วในสภาวะปกติแต่เวลาเราต่อโหลดมันอาจจะถึงบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆอย่าซีเรียสนะครับถ้านำไปใช้กับคอมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับมันพอนะครับมันพอเพราะว่ามันเป็นแรงดันที่เขาโปรเทคเอาไว้ครับมันไม่ได้เกี่ยวกับหม้อแปลงนะต่อให้เราใช้หม้อแปลงรุ่นเดิมเลยของมันเนี่ยนะครับต่อให้เราใช้หม้อแปลงรุ่นเดิมของมันเลยนะครับมันก็ไม่ถึง220นะครับจุดตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เพื่อน modify นะครับคอมพิวเตอร์แรงดันไม่ต้องถึง220คอมก็ทำงานได้ดีเมื่อกี้ขึ้นมา190 โวลต์นะแต่ว่าหน้าปัดโชว์ว่า220นะครับนั่นเป็นสิ่งที่เขาโปรเทคเอาไว้นะครับเขาจะมีการโปรเทควงจรอีกตัวนี้นะตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าการโปรเทคเขาจะมีจุดมาร์กบอกเนี่ยตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าการโปรเทคไว้คือศูนย์หรือผู้ผลิตเนี่ยนะครับเขาตั้งใจไม่ให้มันถึง220 โวลต์อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการให้เอาไว้ใช้เป็นแบบแบ็กอัพไลน์แล้วก็เขาก็คำนึงถึงความปลอดภัยบ้างเล็กน้อยนะครับลองเปิดอีกทีนะ3 2 1เปลี่ยนหม้อแปลงแล้วนะประมาณ190 โวลต์นะครับไม่ถึง220นะครับหม้อแปลงเวลาทำงานก็จะมีเสียงหึ่งๆนะครับถูกต้องการกินกระแสสแตนบายอะไรปกติเลยได้ปกติมาก3 2 1ปิดนะครับอันนี้คือหม้อแปลงปกตินะครับโอเคนะก็วันนี้ก็ได้เห็นนะครับระหว่างว่าหม้อแปลงปกตินะครับหม้อแปลงเสียมันเป็นยังไงวิธีการวัดการเช็คนะครับเราเช็คคร่าวๆส่วนวงจรข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับมันก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากเกินความเข้าใจรีเลย์ทำไว้ให้แล้วเรกูเลเตอร์ทำไว้ให้แล้วตัวต้านทาน C คาปาก็ทำไว้ให้แล้วนะครับคาปากรองความถี่สูงเรื่องมอสเฟตนะครับจัดรูปแบบฟูลบิตนะครับโอ้โหมัน
อันนี้มันไม่ยากนะครับไม่ยากง่ายๆแต่มันจะยากตรงอาจจะการไล่วงจรนี่แหละนะครับทักษะการไล่วงจรมันจะต้องฝึกด้วยตัวเองเราไม่สามารถที่จะบอกให้ฝึกแบบนั้นได้ฝึกแบบนี้ได้คือจริงๆมันก็อยู่ในคลิปที่ผมทำไว้ให้หลายๆคลิปเลยนะครับเรื่อง power supply fix นะครับเรื่อง UPS fix เรื่อง inverter fix นะครับก็พยายามทำไว้ให้แบบนั้นแหละนะครับจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นเลยนะงานซ่อมจริงก็เป็นแบบนั้นเลยครับมาสรุปกันอีกนิดนึงนะครับ UPS แรงดันไม่ถึง220ไม่ใช่ปัญหานะบางตัวเป็นแบบนั้นจริงๆครับรุ่นก่อนหน้านี้ที่ลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับเป็นรุ่นของรู้สึกจะยี่ห้ออะไรแอดอะไรนี่แหละนะผมก็ไม่แน่ใจนะตัวนั้นซ่อมแบบเดิมๆเลยนะครับก็แค่ตัวคอนเนคเตอร์รีเลย์มันล่อนนะครับแผงตั้งมันล่อนผมก็บัดกีให้ตัวนั้นผมวัดดูแรงดันไม่ถึง220ครับตัวนั้นรู้สึกจะออกแค่170โวลต์เองนะครับแต่ว่าที่หน้าจอเขาจะโชว์220นะครับนี่ก็สรุปได้เลยนะครับ UPS ยังไงก็ตามบางรุ่นนะแรงดันไม่ถึง220แล้วก็เขาทำไว้ให้ใช้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กล้องวงจรปิดพวกนี้มันจะทำงานด้วยแรงดันไม่ถึง220นะครับ160 170โวลต์มันก็ทำงานได้ดีแล้วนะครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้กับงานที่เราจะเอาไปทดแทนอินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับหม้อหุงข้าวไฟบ้านอะไรแบบนี้อาจจะต้องใช้สเปคที่ออก220โวลต์จริงๆมีนะครับหม้อแปลงตัวนี้แหละนะครับรู้สึกว่ารุ่นเซอร์คอนนะครับออก220 230โวลต์เลยนะครับเซอร์คอนนะหม้อแปลงตัวเดียวกันเลยหม้อแปลงตัวนี้เอามาใช้กับยี่ห้อนี้ออก190หม้อแปลงตัวนี้เอาไปใช้กับเซอร์คอนออก220นั่นคือลอจิกในบอร์ดเขาที่เขาโปรแกรมมานะครับถ้าเราจะแก้ได้ไหมบอกเลยว่าแก้ได้แต่ไม่แนะนำนะไม่แนะนำเลยถ้าเราจะไปหลอกว่ามันถึง220แล้วเนี่ยผมอาจจะไม่แนะนำมันอาจจะเสียหายเยอะแต่ถ้าเป็นเครื่องเราเองนะเรามีโอกาสลองได้นึกออกไหมแต่นี่มันเป็นเครื่องของลูกค้าเนาะผมขออนุญาตไม่ลองแล้วกันนะแต่ผมแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะมันปกติใช้งานได้ต้องกังวลไหมไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลถ้าใช้กับคอมทำงานได้ไฟแบ็กอัพแสงสว่างทำงานได้ปกติเลยครับต่อให้ไม่ถึง220ก็ทำงานได้ขอให้แหล่งจ่ายซัพพอร์ตกระแสทันนะครับทำงานได้ปกติรุ่นนี้รู้สึกจะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมินะผมวัดดูแล้วตรงนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิตัวนี้ไม่ใช่ขดชาร์จนะครับตัวนี้ไม่ใช่ขดชาร์จนะเวลาเขาทำงานเขาจะไม่ชาร์จผมก็ไม่แน่ใจอีกแหละนะครับก็เดี๋ยวเราลองเอาหม้อแปลงตัวนี้นะครับไปลองใช้งานดูนะครับต่อเข้าดูแล้วก็ต้องทดสอบระบบชาร์จด้วยนะครับตัวนี้ผมจะต้องทดสอบระบบชาร์จด้วยช่วงเวลาที่ต่อไฟบ้านเข้ามามีการชาร์จแบตเข้าเป็น24โวลต์25โวลต์ไหมนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้แบตเตอรี่มันจะต้องใช้24โวลต์นะครับแบตอนุกรมกันนะครับแรงดันชาร์จเนี่ยจะต้องเห็น24โวลต์แล้วทวีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นระบบโฟลว์ชาร์จแต่ถ้าเป็นระบบที่ชาร์จด้วยกระแสต่ำอาจจะเห็น25โวลต์นะครับประมาณนั้นขอให้มันมีแรงดันกระดิกถือว่าใช้งานได้ดีนะครับประมาณนั้นนะเปิดอีกทีนะ3 2 1ไม่ถึง220นะแต่อันนี้โชว์ว่าถึง220นะครับปิดนะครับคราวนี้เราลองมาวัดความต่างศักย์ตรงนี้ดูบ้างนะครับเมื่อตะกี้นะครับเราวัดที่ตัวเสียนะครับมันขึ้นมาแค่1โวลต์แล้วลงนะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าเขาสวิตช์ด้วยแรงดันเท่าไหร่ที่ตรงนี้นะขาเข้านะครับขาเข้าขาออกเนี่ยมันจะสามารถวัดได้อยู่แล้วเราอยากจะรู้ว่าเขาสวิตช์มาที่แรงดันเท่าไหร่นะครับเราก็ลองตั้งมิเตอร์ไปที่50โวลต์ AC ก็ได้ครับเอา AC ก็ได้ไม่ต้องเอา DC เอา AC นะครับ50โวลต์ AC เราก็ดูที่ช่องนี้นะครับ50โวลต์นะเราก็ดูที่ลายนี้เราอยากรู้ว่าเขาสวิตช์ด้วยแรงดันเท่าไหร่แล้วก็เปิดเลยครับความสูงของพันเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะ50นะครับตัวนี้10นะครับแรงดันพันเนี่ยที่เขาสวิตช์เนี่ยใช้แรงดันพัน12โวลต์เท่านั้นเองเห็นไหมแรงดันพัน12โวลต์ในการสวิตช์นะครับมันจะมีเทคนิคอีกวิธีหนึ่งนะครับเราเรียกว่า
ถ้าเราเห็นแรงดันตรงนี้ออกไม่ถึง220เนี่ยแรงดันปลายทางนะออกไม่ถึง220เราสามารถที่จะทวีแรงดันขาเกตเนี่ยฝั่งสวิตช์เนี่ยนะครับปกติมันได้12โวลต์ใช่ไหมล่ะถ้าเราจะสวิตช์ด้วย13โวลต์ได้ไหม15โวลต์ได้ไหมตรงนี้จะออก220ไหมนะครับอันนี้ผมฝากให้คิดนะครับฝากให้ไปทดลองแต่ต้อง safety first นะครับผมยังไม่ได้ลองนะผมบอกก่อนโอเคนะคราวนี้ผมจะวัดด้วยดิจิตอลมัลติมิเตอร์บ้างนะครับผมจับ AC นะดิจิตอลมัลติมิเตอร์เขาจะโชว์ได้ดีนะครับ3 2 1สวิตช์ด้วย14โวลต์เห็นไหมครับ14โวลต์ AC นะเราสามารถทวีแรงดันขาเกตเนี่ยขึ้นได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับสเปคของ MOSFET นะเนี่ยเขาสวิตช์ด้วย AC นะครับสวิตช์ด้วยแรงดันขาเกตหรือแรงดันที่ตัวนี้มันคือแรงดันขาเกตนั่นแหละนะครับเพราะว่าตามหลักของ MOSFET เนี่ยเราสวิตช์ด้วย12โวลต์มันก็ออก12โวลต์ไงแต่เนื่องจากว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวงจรต้นทางปลายทางว่าเขาจะมีการบูสต์หรือมีการกรองสัญญาณความถี่หรือมีการสะสมขนาดไหนนะครับสวิตช์ด้วยแรงดันขาเกตที่14โวลต์นะครับวัดความต่างศักย์ตรงนั้นได้เลยนะครับความต่างศักย์ระหว่างการสวิตช์ที่หม้อแปลงนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นความรู้กันนะครับผมปิดนะครับถือว่าทำงานได้นะครับเวลาที่เราเปิดได้สักพักหนึ่งใช่ไหมอันนี้ผมปิดแล้วนะเราเปิดได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จับดูพวกมอสเฟตนิดนึงนะครับโอเคนะครับมอสเฟตไม่ร้อนครับหม้อแปลงร้อนไหมหม้อแปลงไม่ร้อนครับเย็นๆมันจะร้อนได้ไงเพิ่งเปิดนะครับตัวนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วก็ผมก็ไป modify ครับหาที่ใส่หม้อแปลงให้เขานะครับเดี๋ยวผมไปขยายเบ้าหม้อแปลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าหม้อแปลงไซส์เล็กแบบนี้มันหาไม่ได้นะครับคลิปนี้ก็นำเสนอแนวทางนะครับวิธีซ่อมวิธีตรวจเช็ควิธีตรวจเช็คหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเราสามารถวัดความต้านทานได้นะครับความต้านทานเขาจะต่ำนะครับวัดได้นะครับเขาเรียกว่าซ่อมเย็นนะครับซ่อมเย็นยังไงก็ต้องวัดเย็นนะครับวัดเย็นนะโอเคนะครับวัดเย็นวัดความต้านทานวัดอะไรอย่างเงี้ยครับจะวัดได้หม้อแปลงดีก็น่าจะวัดให้ดูแล้วนะครับที่ตอนซื้อมามันเสียทางขาออกใช่ไหมเสียทางขาออกเราวัดความต้านทานเลยนะครับมิเตอร์เช็ควัดเทียบนิวตันเลยไม่มีความต้านทานขึ้นใดๆ2ตัวนี้ไม่เสียนะ2ตัวนี้ไม่เสียตรงนี้นี่เห็นไหมขานิวตันเนี่ยขานิวตันเสียนะครับทั้ง2เส้นเลยครับระหว่างนิวตันเนี่ยขาดแต่ระหว่าง2สายนี้ไม่ขาดนะครับประมาณนี้นะอันนี้คือหม้อแปลงเสียนะครับสีดำเนี่ยคือนิวตันนะครับส่วนสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยคือลายนะครับแต่ว่าเราจะสลับกันได้ไหม ผมก็ไม่รู้นะผมจะเป็นคนตามสูตรนะครับอะไรที่เรายังไม่รู้เราจะยังไม่ลองซอกแซกนะครับเพราะว่าเวลามันเสียหายมันจะเสียหายหนักหม้อแปลงดีบ้างล่ะนะครับมาวัดที่หม้อแปลงดีนะหม้อแปลงดีก็วัดให้ดูแล้วล่ะนะครับวัดเทียบนิวตันนะครับเนี่ยมีความต้านทานเห็นไหมครับสายน้ำเงินกับสายเหลืองวัดความต้านทานเนี่ยประมาณนี้นะนี่อันนี้คือใช้ได้ส่วน2สายนี่เขาจะความต้านทานต่ำโอเคนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะมือใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ